ถ้าสาวกทั้งหลายจะพึงสักการะเคารพนับถือบูชาเรานอกจากสักการะเคารพแล้วก็ยังอาศัยเราอยู่ด้วยเข้าใจดังนี้ว่าพระสมณโคดมทรงสันโดษด้วยจีวรตามมีตามได้และทรงกล่าวสรรเสริญความสันโดษด้วยจีวรตามมีตามได้อันหนึ่งสาวกทั้งหลายของเราเป็นผู้ถือผ้าบางสกุลเป็นวัดทั้งครองจีวรเศร้าหมองด้วยเธอเหล่านั้นเลือกเก็บผ้าที่ไม่มีชายจากป่าช้าบ้างจากกองหยากเยื่อบ้างจากร้านตลาดบ้างนำมาทำเป็นผ้าสังฆาติใช้ก็มีส่วนเราสิบางคราวก็ใช้ขหบดีจีวรเนื้อแน่นเย็บด้วยเส้นได้เหนียวเส้นได้ละเอียดเช่นกับขนน้ำเต้าถ้าสาวกทั้งหลายจะพึงสักการะเคารพนับถือบูชาเรานอกจากสักการะเคารพแล้วก็อาศัยเราอยู่ด้วยเข้าใจดังนี้ว่าพระสมณโคดมทรงสันโดษด้วยจีวรตามมีตามได้และทรงกล่าวสรรเสริญความสันโดษด้วยจีวรตามมีตามได้สาวกทั้งหลายของเราผู้ที่ถือผ้าบางสกุลเป็นวัดผู้ทรงจีวรเศร้าหมองเลือกเก็บผ้าที่ไม่มีชายจากป่าช้าบ้างจากกองหยากเยื่อบ้างจากร้านตลาดบ้างมาทำเป็นผ้าสังฆาติใช้ก็คงจะไม่สักการะเคารพนับถือบูชาเราแล้วอาศัยเราอยู่โดยธรรมนี้ถ้าสาวกทั้งหลายจะพึงสักการะเคารพนับถือบูชาเรานอกจากสักการะเคารพแล้วก็ยังอาศัยเราอยู่ด้วยเข้าใจดังนี้ว่าพระสมณโคดมทรงสันโดษด้วยบิณฑบาตตามมีตามได้และทรงกล่าวสรรเสริญความสันโดษด้วยบิณฑบาตตามมีตามได้อันหนึ่งสาวกทั้งหลายของเราผู้ถือบิณฑบาตเป็นวัดถือการเที่ยวบิณฑบาตตามลำดับตรอกเป็นวัดยินดีในวัดคือการรับภัตตาหารทั้งดีทั้งเลวเธอเหล่านั้นเมื่อเข้าไปถึงละแวกบ้านแล้วถึงใครจะนิมนต์ด้วยอาสนะก็ไม่ยินดีส่วนเราสิบางครั้งก็ฉันในที่นิมนต์แต่ล้วนเป็นข้าวสุกแห่งข้าวสาลีที่เขานำกากออกแล้วมีแกงและกับหลายอย่างถ้าสาวกทั้งหลายจะพึงสักการะเคารพนับถือบูชาเรานอกจากสักการะเคารพแล้วก็ยังอาศัยเราอยู่ด้วยเข้าใจดังนี้ว่าพระสมณโคดมทรงสันโดษด้วยบิณฑบาตตามมีตามได้และทรงกล่าวสรรเสริญความสันโดษด้วยบิณฑบาตตามมีตามได้สาวกทั้งหลายของเราผู้ที่ถือบิณฑบาตเป็นวัดถือการเที่ยวบิณฑบาตตามลำดับตรอกเป็นวัดยินดีในวัดคือการรับภัตตาหารทั้งดีทั้งเลวเมื่อเข้าไปยังละแวกบ้านแล้วถึงใครจะนิมนต์ด้วยอาสนะก็ไม่ยินดีก็คงจะไม่สักการะเคารพนับถือบูชาเราแล้วอาศัยเราอยู่โดยธรรมนี้ถ้าสาวกทั้งหลายจะพึงสักการะเคารพนับถือบูชาเรานอกจากสักการะเคารพแล้วก็ยังอาศัยเราอยู่ด้วยเข้าใจดังนี้ว่าพระสมณโคดมทรงสันโดษด้วยเสนาสนะตามมีตามได้และทรงกล่าวสรรเสริญความสันโดษด้วยเสนาสนะตามมีตามได้อันหนึ่งสาวกทั้งหลายของเราถือการอยู่โคนไม้เป็นวัดถือการอยู่กลางแจ้งเป็นวัดเธอเหล่านั้นไม่เข้าไปที่มุงตลอด8 เดือนส่วนเราสิบางครั้งอยู่ในเรือนยอดที่ฉาบทาทั้งข้างในและข้างนอกลมเข้าไม่ได้มีลิ่มชิดสนิทดีมีหน้าต่างเปิดปิดได้ถ้าสาวกทั้งหลายจะพึงสักการะเคารพนับถือบูชาเรานอกจากสักการะเคารพแล้วก็ยังอาศัยเราอยู่ด้วยเข้าใจดังนี้ว่าพระสมณโคดมทรงยินดีด้วยเสนาสนะตามมีตามได้และทรงกล่าวสรรเสริญความสันโดษด้วยเสนาสนะตามมีตามได้สาวกทั้งหลายของเราผู้ที่ถือการอยู่โคนไม้เป็นวัดถือการอยู่ในที่แจ้งเป็นวัดไม่เข้าไปที่มุงตลอด8 เดือนก็คงจะไม่สักการะเคารพนับถือบูชาเราแล้วอาศัยเราอยู่โดยธรรมนี้
ถ้าสาวกทั้งหลายจะพึงสักการะเคารพนับถือบูชาเรา นอกจากสักการะเคารพแล้วก็ยังอาศัยเราอยู่ด้วยเข้าใจดังนี้ว่า พระสมณะโคดมเป็นผู้สงัดและทรงกล่าวสรรเสริญความสงัด อันหนึ่ง สาวกทั้งหลายของเราถือการอยู่ป่าเป็นวัดถือเสนาสนะอันสงัดคือป่าชัดอยู่ เธอเหล่านั้นย่อมมาประชุมท่ามกลางสงฆ์เฉพาะเวลาสวดปาติโมกข์ทุกกึ่งเดือน ส่วนเราสิ บางคราวก็มากไปด้วยภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกา พระราชา มหาอมาตย์ของพระราชา เดรถีสาวกของเดรถี ถ้าสาวกทั้งหลายจะพึงสักการะเคารพนับถือบูชาเรา นอกจากสักการะเคารพแล้วก็ยังอาศัยเราอยู่ด้วยเข้าใจดังนี้ว่า พระสมณะโคดมเป็นผู้สงัดและทรงกล่าวสรรเสริญความสงัด สาวกทั้งหลายของเราผู้ที่ถือการอยู่ป่าเป็นวัดถือเสนาสนะอันสงัดคือป่าชัดอยู่ ย่อมมาประชุมท่ามกลางสงฆ์เฉพาะเวลาสวดปาติโมกข์ทุกกึ่งเดือน ก็คงจะไม่สักการะเคารพนับถือบูชาเรา แล้วอาศัยเราอยู่โดยธรรมนี้ อุทายี สาวกทั้งหลายย่อมไม่สักการะเคารพนับถือบูชาเรา แล้วอาศัยเราอยู่โดยธรรมห้าประการนี้ด้วยอาการอย่างนี้ ธรรมเป็นเหตุให้ทำความเคารพประการอื่นๆ อุทายี มีธรรมห้าประการอื่นอีก ซึ่งเป็นเหตุให้สาวกทั้งหลายของเราสักการะเคารพนับถือบูชาเรา นอกจากสักการะเคารพแล้วก็ยังอาศัยเราอยู่ธรรมห้าประการอะไรบ้าง คือ ในธรรมวินัยนี้ 1. สาวกทั้งหลายของเราย่อมสรรเสริญเราในอธิศีลว่า พระสมณะโคดมเป็นผู้มีศีลประกอบด้วยศีลขันธ์อย่างยิ่ง การที่สาวกทั้งหลายของเราสรรเสริญเราในอธิศีลว่า พระสมณะโคดมเป็นผู้มีศีลประกอบด้วยศีลขันธ์อย่างยิ่ง นี้แลเป็นธรรมประการที่หนึ่งซึ่งเป็นเหตุให้สาวกทั้งหลายของเราสักการะเคารพนับถือบูชาเรา นอกจากสักการะเคารพแล้วก็ยังอาศัยเราอยู่ 2. สาวกทั้งหลายของเราย่อมสรรเสริญเราในญาณทัศนะอันยอดเยี่ยมว่า พระสมณะโคดมเมื่อทรงรู้เองก็ตรัสว่าเรารู้ เมื่อทรงเห็นเองก็ตรัสว่าเราเห็น ทรงแสดงธรรมเพื่อความรู้ยิ่ง มิใช่ทรงแสดงเพื่อความไม่รู้ยิ่ง ทรงแสดงธรรมมีเหตุ มิใช่ทรงแสดงธรรมไม่มีเหตุ ทรงแสดงธรรมมีปาฏิหาริย์ มิใช่ทรงแสดงธรรมไม่มีปาฏิหาริย์การที่สาวกทั้งหลายของเราสรรเสริญเราในญาณทัศนะอันยอดเยี่ยมว่า พระสมณะโคดมเมื่อทรงรู้เองก็ตรัสว่าเรารู้ เมื่อทรงเห็นเองก็ตรัสว่าเราเห็น ทรงแสดงธรรมเพื่อความรู้ยิ่ง มิใช่ทรงแสดงเพื่อความไม่รู้ยิ่ง ทรงแสดงธรรมมีเหตุ มิใช่ทรงแสดงธรรมไม่มีเหตุ ทรงแสดงธรรมมีปาฏิหาริย์ มิใช่ทรงแสดงธรรมไม่มีปาฏิหาริย์นี้แหลเป็นธรรมประการที่สองซึ่งเป็นเหตุให้สาวกทั้งหลายของเราสักการะเคารพนับถือบูชาเรา นอกจากสักการะเคารพแล้วก็ยังอาศัยเราอยู่ 3. สาวกทั้งหลายของเราย่อมสรรเสริญเราในอธิปัญญาว่า พระสมณะโคดมทรงมีพระปัญญาทรงประกอบด้วยพระปัญญาขันธ์อันยิ่ง เป็นไปไม่ได้เลยที่พระสมณะโคดมจักไม่ทรงเล็งเห็นถ้อยคำที่ยังไม่มาถึง หรือจักไม่ทรงข่มคำโต้เถียงของฝ่ายอื่นที่เกิดขึ้นแล้ว ให้เป็นการถูกต้องมีเหตุผลดี ท่านเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร มีบ้างไหมที่สาวกทั้งหลายของเรา เมื่อรู้เห็นอย่างนี้จะพึงพูดสอดขึ้นมา ไม่มีพระพุทธเจ้าค่ะ อุทายี เราไม่หวังการพร่ำสอนจากสาวกทั้งหลาย ที่แท้สาวกทั้งหลายย่อมหวังการพร่ำสอนจากเราเท่านั้น การที่สาวกทั้งหลายของเราย่อมสรรเสริญเราในอธิปัญญาว่า พระสมณะโคดมทรงมีพระปัญญาทรงประกอบด้วยพระปัญญาขันธ์อันยิ่ง เป็นไปไม่ได้เลยที่พระสมณะโคดม
จักไม่ทรงเล็งเห็นถ้อยคำที่ยังไม่มาถึง หรือจักไม่ทรงข่มคำโต้เถียงของฝ่ายอื่นที่เกิดขึ้นแล้วให้เป็นการถูกต้องมีเหตุผลดี นี้แลเป็นธรรมประการที่สามซึ่งเป็นเหตุให้สาวกทั้งหลายของเราสักการะเคารพนับถือบูชาเรา นอกจากสักการะเคารพแล้วก็ยังอาศัยเราอยู่ 4. สาวกทั้งหลายของเราผู้ถูกทุกข์ท่วมทับแล้วถูกทุกข์ครอบงำแล้วเพราะทุกข์ใดเธอเหล่านั้นจึงเข้ามาหาเราแล้วถามถึงทุกขอริยสัจนั้นเราถูกเธอเหล่านั้นถามถึงทุกขอริยสัจก็ตอบได้เราทำให้เธอเหล่านั้นมีจิตยินดีแช่มชื่นด้วยการตอบปัญหาเธอเหล่านั้นเข้ามาหาเราแล้วถามถึงทุกขสมุทัยอริยสัจละถึงทุกขนิโรธอริยสัจละถึงถามถึงทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจเราถูกเธอเหล่านั้นถามถึงทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจก็ตอบได้เราทำให้เธอเหล่านั้นมีจิตยินดีแช่มชื่นด้วยการตอบปัญหาการที่สาวกทั้งหลายของเราผู้ถูกทุกข์ท่วมทับแล้วถูกทุกข์ครอบงำแล้วเพราะทุกข์ใดเธอเหล่านั้นจึงเข้ามาหาเราแล้วถามถึงทุกขอริยสัจนั้นเราถูกเธอเหล่านั้นถามถึงทุกขอริยสัจก็ตอบได้เราทำให้เธอเหล่านั้นมีจิตยินดีแช่มชื่นด้วยการตอบปัญหาเธอเหล่านั้นเข้ามาหาเราแล้วถามถึงทุกขสมุทัยอริยสัจทุกขนิโรธอริยสัจถามถึงทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจเราถูกเธอเหล่านั้นถามถึงทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจแล้วก็ตอบได้เราทำให้เธอเหล่านั้นมีจิตยินดีแช่มชื่นด้วยการตอบปัญหานี้แลเป็นธรรมประการที่สี่ซึ่งเป็นเหตุให้สาวกทั้งหลายของเราสักการะเคารพนับถือบูชาเรานอกจากสักการะเคารพแล้วก็ยังอาศัยเราอยู่ 5. เราได้บอกข้อปฏิบัติแก่สาวกทั้งหลาย สาวกทั้งหลายของเราผู้ปฏิบัติตามย่อมเจริญสติปัฏฐานสี่ประการคือภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. พิจารณาเห็นกายในกายอยู่มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ 2. พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่ 3. พิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ 4. พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้เพราะเจริญสติปัฏฐานสี่ประการนั้นแลสาวกของเราเป็นอันมากจึงได้บรรลุที่สุดแห่งอภิญญาและอภิญญาบารมีอยู่อีกประการหนึ่งเราได้บอกข้อปฏิบัติแก่สาวกทั้งหลายสาวกทั้งหลายของเราผู้ปฏิบัติตามเจริญสัมมาประธานสี่ประการคือภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. สร้างฉันทะพยายามปรารภความเพียรประคองจิตมุ่งมั่นเพื่อป้องกันบาปอากุศลธรรมที่ยังไม่เกิดมิให้เกิดขึ้น 2. สร้างฉันทะพยายามปรารภความเพียรประคองจิตมุ่งมั่นเพื่อละบาปอากุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว 3. สร้างฉันทะพยายามปรารภความเพียรประคองจิตมุ่งมั่นเพื่อทำกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น 4. สร้างฉันทะพยายามปรารภความเพียรประคองจิตมุ่งมั่นเพื่อความดำรงอยู่ไม่เลือนหายพินโยภาพไพบูรณ์เจริญเต็มที่แห่งกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วเพราะเจริญสัมมาประธานสี่ประการนี้แลสาวกของเราเป็นอันมากจึงได้บรรลุที่สุดแห่งอภิญญาและอภิญญาบารมีอยู่อีกประการหนึ่งเราได้บอกข้อปฏิบัติแก่สาวกทั้งหลาย
สาวกทั้งหลายของเราผู้ปฏิบัติตามเจริญอิทธิบาทสี่ประการคือภิกษุในธรรมวินัยนี้หนึ่งเจริญอิทธิบาทที่ประกอบด้วยฉันทะสมาธิประธานสังขารสมาธิที่เกิดจากฉันทะและความเพียรสร้างสรรค์ 2. เจริญอิทธิบาทที่ประกอบด้วยวิริยะสมาธิประธานสังขารสมาธิที่เกิดจากวิริยะและความเพียรสร้างสรรค์ 3. เจริญอิทธิบาทที่ประกอบด้วยจิตตสมาธิประธานสังขารสมาธิที่เกิดจากจิตตะและความเพียรสร้างสรรค์ 4. เจริญอิทธิบาทที่ประกอบด้วยวิมังสาสมาธิประธานสังขารสมาธิที่เกิดจากวิมังสาและความเพียรสร้างสรรค์เพราะเจริญอิทธิบาทสี่ประการนั้นแลสาวกของเราเป็นอันมากจึงได้บรรลุที่สุดแห่งอภิญญาและอภิญญาบารมีอยู่อีกประการหนึ่งเราได้บอกข้อปฏิบัติแก่สาวกทั้งหลายสาวกทั้งหลายของเราผู้ปฏิบัติตามเจริญอินทรีย์ห้าประการคือภิกษุในธรรมวินัยนี้หนึ่งเจริญสัตทินรีที่ให้ถึงความสงบให้ถึงความตรัสรู้ 2. เจริญวิริยินทรีย์ 3. เจริญสตินทรีย์ 4. เจริญสมาธินทรีย์ 5. เจริญปัญญีทรีย์ที่จะให้ถึงความสงบให้ถึงความตรัสรู้เพราะเจริญอินทรีย์ห้าประการนั้นแลสาวกของเราเป็นอันมากจึงได้บรรลุที่สุดแห่งอภิญญาและอภิญญาบารมีอยู่อีกประการหนึ่งเราได้บอกข้อปฏิบัติแก่สาวกทั้งหลายสาวกทั้งหลายของเราผู้ปฏิบัติตามเจริญพละธรรมอันเป็นกำลังห้าประการคือภิกษุในธรรมวินัยนี้หนึ่งเจริญศรัทธาพละที่ให้ถึงความสงบให้ถึงความตรัสรู้ 2. เจริญวิริยะพละ 3. เจริญสติพละ 4. เจริญสมาธิพละ 5. เจริญปัญญาพละที่จะให้ถึงความสงบให้ถึงความตรัสรู้เพราะเจริญพละห้าประการนั้นแลสาวกของเราเป็นอันมากจึงได้บรรลุที่สุดแห่งอภิญญาและอภิญญาบารมีอยู่อีกประการหนึ่งเราได้บอกข้อปฏิบัติแก่สาวกทั้งหลายสาวกทั้งหลายของเราผู้ปฏิบัติตามเจริญโพชฌงค์องค์ธรรมแห่งการตรัสรู้เจ็ดประการคือภิกษุในธรรมวินัยนี้หนึ่งเจริญสติสามโพชฌงค์อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในโวสักขะความสละ 2. เจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ 3. เจริญวิริยะสัมโพชฌงค์ 4. เจริญปีติสัมโพชฌงค์ 5. เจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ 6. เจริญสมาธิสัมโพชฌงค์ 7. เจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในโวสักขะความสละเพราะเจริญโพชฌงค์เจ็ดประการนั้นแลสาวกของเราเป็นอันมากจึงได้บรรลุที่สุดแห่งอภิญญาและอภิญญาบารมีอยู่อีกประการหนึ่งเราได้บอกข้อปฏิบัติแก่สาวกทั้งหลายสาวกทั้งหลายของเราผู้ปฏิบัติตามเจริญอริยมรรคมีองค์8คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. เจริญสัมมาทิฏฐิ 2. เจริญสัมมาสังกัปปะ 3. เจริญสัมมาวาจา 4. เจริญสัมมากัมมันตะ 5. เจริญสัมมาอาชีวะ 6. เจริญสัมมาวายามะ 7. เจริญสัมมาสติ 8. เจริญสัมมาสมาธิเพราะเจริญอริยมรรคมีองค์8นั้นแลสาวกของเราเป็นอันมากจึงได้บรรลุที่สุดแห่งอภิญญาและอภิญญาบารมีอยู่อีกประการหนึ่งเราได้บอกข้อปฏิบัติแก่สาวกทั้งหลายสาวกทั้งหลายของเราผู้ปฏิบัติตาม
เจริญวิโมกข์ทำเครื่องหลุดพ้น8ประการคือ 1. สาวกผู้มีรูปเห็นรูปทั้งหลายนี้เป็นวิโมกข์ประการที่หนึ่ง 2. สาวกผู้มีอรูปสัญญาภายในเห็นรูปทั้งหลายภายนอกนี้เป็นวิโมกข์ประการที่สอง 3. สาวกน้อมใจไปว่างามนี้เป็นวิโมกข์ประการที่สาม 4. สาวกบรรลุอากาสานัญจายตนะฌานโดยกำหนดว่าอากาศหาที่สุดมิได้อยู่เพราะล่วงรูปสัญญาดับปฏิฆะสัญญาไม่กำหนดนานัตตสัญญาโดยประการทั้งปวงนี้เป็นวิโมกข์ประการที่สี่ 5. สาวกล่วงอากาสานัญจายตนะฌานโดยประการทั้งปวงบรรลุวิญญาณัญจายตนะฌานอยู่โดยกำหนดว่าวิญญาณหาที่สุดมิได้อยู่นี้เป็นวิโมกข์ประการที่ห้า 6. สาวกล่วงอากินจัญญายตนะฌานโดยประการทั้งปวงบรรลุอากินจัญญายตนะฌานโดยกำหนดว่าไม่มีอะไรอยู่นี้เป็นวิโมกข์ประการที่ 6 7. สาวกล่วงอากินจัญญายตนะฌานโดยประการทั้งปวงบรรลุเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานอยู่นี้เป็นวิโมกข์ประการที่ 7 8. สาวกล่วงเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานโดยประการทั้งปวงบรรลุสัญญาเวทยิตนิโรธอยู่นี้เป็นวิโมกข์ประการที่ 8เพราะเจริญวิโมกข์8ประการนั้นแลสาวกของเราเป็นอันมากจึงได้บรรลุที่สุดแห่งอภิญญาและอภิญญาบารมีอยู่อีกประการหนึ่งเราได้บอกข้อปฏิบัติแก่สาวกทั้งหลายสาวกทั้งหลายของเราผู้ปฏิบัติตามเจริญอภิพายตนะ8ประการคือ 1. สาวกผู้หนึ่งมีรูปสัญญาภายในเห็นรูปทั้งหลายภายนอกขนาดเล็กมีสีสันดีหรือไม่ดีครอบงำรูปเหล่านั้นได้มีสัญญาอย่างนี้ว่าเรารู้เราเห็นนี้เป็นอภิพายตนะประการที่หนึ่ง 2. สาวกผู้หนึ่งมีรูปสัญญาภายในเห็นรูปทั้งหลายภายนอกขนาดใหญ่มีสีสันดีหรือไม่ดีครอบงำรูปเหล่านั้นได้มีสัญญาอย่างนี้ว่าเรารู้เราเห็นนี้เป็นอภิพายตนะประการที่สอง 3. สาวกผู้หนึ่งมีรูปสัญญาภายในเห็นรูปทั้งหลายภายนอกขนาดเล็กมีสีสันดีหรือไม่ดีครอบงำรูปเหล่านั้นได้มีสัญญาอย่างนี้ว่าเรารู้เราเห็นนี้เป็นอภิพายตนะประการที่สาม 4. สาวกผู้หนึ่งมีรูปสัญญาภายในเห็นรูปทั้งหลายภายนอกขนาดใหญ่มีสีสันดีหรือไม่ดีครอบงำรูปเหล่านั้นได้มีสัญญาอย่างนี้ว่าเรารู้เราเห็นนี้เป็นอภิพายตนะประการที่สี่ 5. สาวกผู้หนึ่งมีอรูปสัญญาภายในเห็นรูปทั้งหลายภายนอกที่เขียวมีสีเขียวเปรียบด้วยของเขียวมีสีเขียวเข้มดอกผักตบที่เขียวมีสีเขียวเปรียบด้วยของเขียวมีสีเขียวเข้มหรือผ้าเมืองพาราณสีอันมีเนื้อละเอียดทั้งสองด้านที่เขียวมีสีเขียวเปรียบด้วยของเขียวมีสีเขียวเข้มแม้ฉันใดสาวกผู้หนึ่งมีอรูปสัญญาภายในก็ฉันนั้นเหมือนกันเห็นรูปทั้งหลายภายนอกที่เขียวมีสีเขียวเปรียบด้วยของเขียวมีสีเขียวเข้มครอบงำรูปเหล่านั้นได้มีสัญญาอย่างนี้ว่าเรารู้เราเห็นนี้เป็นอภิพายตนะประการที่ห้า 6. สาวกผู้หนึ่งมีอรูปสัญญาภายในเห็นรูปทั้งหลายภายนอกที่เหลืองมีสีเหลืองเปรียบด้วยของเหลืองมีสีเหลืองเข้มดอกกัญญกาที่เหลืองมีสีเหลืองเปรียบด้วยของเหลืองมีสีเหลืองเข้มหรือผ้าเมืองพาราณสีอันมีเนื้อละเอียดทั้งสองด้านที่เหลืองมีสีเหลืองเปรียบด้วยของเหลืองมีสีเหลืองเข้มแม้ฉันใดสาวกผู้หนึ่งมีอรูปสัญญาภายในก็ฉันนั้นเหมือนกันเห็นรูปทั้งหลายภายนอกที่เหลืองมีสีเหลืองเป
เปรียบด้วยของเหลืองมีสีเหลืองเข้มครอบงำรูปเหล่านั้นได้มีสัญญาอย่างนี้ว่าเรารู้เราเห็นนี้เป็นอภิพายตนะประการที่ 6 7. สาวกผู้หนึ่งมีอรูปสัญญาภายในเห็นรูปทั้งหลายภายนอกที่แดงมีสีแดงเปรียบด้วยของแดงมีสีแดงเข้มดอกชบาที่แดงมีสีแดงเปรียบด้วยของแดงและมีสีแดงเข้มหรือผ้าเมืองพาราณสีอันมีเนื้อละเอียดทั้งสองด้านที่แดงมีสีแดงเปรียบด้วยของแดงมีสีแดงเข้มแม้ฉันใดสาวกผู้หนึ่งมีอรูปสัญญาภายในก็ฉันนั้นเหมือนกันเห็นรูปทั้งหลายภายนอกที่แดงมีสีแดงเปรียบด้วยของแดงมีสีแดงเข้มครอบงำรูปเหล่านั้นได้มีสัญญาอย่างนี้ว่าเรารู้เราเห็นนี้เป็นอภิพายตนะประการที่ 7 8. สาวกผู้หนึ่งมีอรูปสัญญาภายในเห็นรูปทั้งหลายภายนอกสีขาวมีสีขาวเปรียบด้วยของขาวมีสีขาวเข้มดาวประกายพฤกษ์ที่ขาวมีสีขาวเปรียบด้วยของขาวและมีสีขาวเข้มหรือผ้าเมืองพาราณสีอันมีเนื้อละเอียดทั้งสองด้านที่ขาวมีสีขาวเปรียบด้วยของขาวมีสีขาวเข้มแม้ฉันใดสาวกผู้หนึ่งมีอรูปสัญญาภายในก็ฉันนั้นเหมือนกันเห็นรูปทั้งหลายภายนอกที่ขาวมีสีขาวเปรียบด้วยของขาวมีสีขาวเข้มครอบงำรูปเหล่านั้นได้มีสัญญาอย่างนี้ว่าเรารู้เราเห็นนี้เป็นอภิพายตนะประการที่ 8เพราะเจริญอภิพายตนะ8ประการนั้นแลสาวกของเราเป็นอันมากจึงได้บรรลุที่สุดแห่งอภิญญาและอภิญญาบารมีอยู่อีกประการหนึ่งเราได้บอกข้อปฏิบัติแก่สาวกทั้งหลายสาวกทั้งหลายของเราผู้ปฏิบัติตามเจริญกสินายตนะบอกเกิดแห่งธรรมที่มีกสินเป็นอารมณ์10ประการคือ 1. สาวกผู้หนึ่งย่อมรู้ชัดปฐวีกสินกสินคือดินเบื้องบนเบื้องต่ำเบื้องขวางไม่มีสองไม่มีประมาณ 2. สาวกผู้หนึ่งย่อมรู้ชัดอาโปกสินกสินคือน้ำ 3. สาวกผู้หนึ่งย่อมรู้ชัดเตโชกสินกสินคือไฟ 4. สาวกผู้หนึ่งย่อมรู้ชัดวายโยกสินกสินคือลม 5. สาวกผู้หนึ่งย่อมรู้ชัดนีลกสินกสินคือสีเขียว 6. สาวกผู้หนึ่งย่อมรู้ชัดปีตะกสินกสินคือสีเหลือง 7. สาวกผู้หนึ่งย่อมรู้ชัดโลหิตะกสินกสินคือสีแดง 8. สาวกผู้หนึ่งย่อมรู้ชัดโอทาตะกสินกสินคือสีขาว 9. สาวกผู้หนึ่งย่อมรู้ชัดอากาสะกสินกสินคือที่ว่างเปล่า 10. สาวกผู้หนึ่งย่อมรู้ชัดวิญญาณกสินกสินคือวิญญาณเบื้องบนเบื้องต่ำเบื้องขวางไม่มีสองไม่มีประมาณเพราะเจริญกสินายตนะ10ประการนั้นแลสาวกของเราเป็นอันมากจึงได้บรรลุที่สุดแห่งอภิญญาและอภิญญาบารมีอยู่ฌานสี่อีกประการหนึ่งเราได้บอกข้อปฏิบัติแก่สาวกทั้งหลายสาวกทั้งหลายของเราผู้ปฏิบัติตามเจริญฌานสี่ประการคือภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. สงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลายแล้วบรรลุปฐมฌานที่มีวิตกวิจารปีติและสุขอันเกิดจากวิเวกอยู่เธอทำกายนี้ให้ชุ่มชื่นอิ่มเอิบด้วยปีติและสุขอันเกิดจากวิเวกรู้สึกซาบซ่านอยู่ไม่มีส่วนไหนของร่างกายที่ปีติและสุขอันเกิดจากวิเวกจะไม่ถูกต้องพนักงานสงสนานหรือลูกมือพนักงานสงสนานผู้ชำนาญ
เทผงถูตัวลงในภาชนะสำริดแล้วเอาน้ำประพรมให้ติดเป็นก้อนพอตกเย็นก้อนถูตัวที่ยางซึมไปจับก็ติดกันหมดไม่กระจายออกแม้ฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกันทำกายนี้ให้ชุ่มชื่นอิ่มเอิบด้วยปิติและสุขอันเกิดจากวิเวกรู้สึกซาบซ่านอยู่ไม่มีส่วนไหนของร่างกายที่ปิติและสุขอันเกิดจากวิเวกจะไม่ถูกต้อง 2. เพราะวิตกวิจารสงบระงับไปภิกษุบรรลุทุติยฌานอยู่เธอทำกายนี้ให้ชุ่มชื่นอิ่มเอิบด้วยปิติและสุขอันเกิดจากสมาธิรู้สึกซาบซ่านอยู่ไม่มีส่วนไหนของร่างกายที่ปิติและสุขอันเกิดจากสมาธิจะไม่ถูกต้องห้วงน้ำลึกเป็นวังวนไม่มีทางที่กระแสน้ำจะไหลเข้าได้ทั้งด้านตะวันออกด้านตะวันตกด้านเหนือและด้านใต้ฝนก็ไม่ตกตามฤดูกาลแต่กระแสน้ำเย็นพุขึ้นจากห้วงน้ำนั้นแล้วทำห้วงน้ำนั้นให้ชุ่มชื่นเอิบอาบเนืองนองไปด้วยน้ำเย็นไม่มีส่วนไหนของห้วงน้ำนั้นที่น้ำเย็นจะไม่ถูกต้องแม้ฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกันทำกายนี้ให้ชุ่มชื่นอิ่มเอิบด้วยปีติและสุขอันเกิดจากสมาธิรู้สึกซาบซ่านอยู่ไม่มีส่วนไหนของร่างกายที่ปีติและสุขอันเกิดจากสมาธิจะไม่ถูกต้อง 3. เพราะปีติจางคลายไปภิกษุมีอุเบกขามีสติสัมปชัญญะเสวยสุขด้วยนามกายบรรลุตติยฌานอยู่เธอทำกายนี้ให้ชุ่มชื่นอิ่มเอิบด้วยสุขอันไม่มีปิติรู้สึกซาบซ่านอยู่ไม่มีส่วนไหนของร่างกายที่สุขอันไม่มีปิติจะไม่ถูกต้องในกอบัวเขียวอุบลกอบัวหลวงปทุมหรือกอบัวขาวบุญทริกดอกบัวเขียวดอกบัวหลวงหรือดอกบัวขาวบางเหล่าที่เกิดเจริญเติบโตในน้ำยังไม่พ้นน้ำจมอยู่ใต้น้ำมีน้ำหล่อเลี้ยงไว้ดอกบัวเหล่านั้นชุ่มชื่นเอิบอาบซาบซึมด้วยน้ำเย็นตั้งแต่ยอดถึงเง่าไม่มีส่วนไหนของดอกบัวเขียวดอกบัวหลวงหรือดอกบัวขาวทั่วทุกดอกที่น้ำเย็นจะไม่ถูกต้องแม้ฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกันทำกายนี้ให้ชุ่มชื่นอิ่มเอิบด้วยสุขอันไม่มีปิติรู้สึกซาบซ่านอยู่ไม่มีส่วนไหนของร่างกายที่สุขอันไม่มีปิติจะไม่ถูกต้อง 4. เพราะละสุขและทุกข์ได้เพราะโสมนัสและโทมนัสดับไปก่อนภิกษุบรรลุจตุตฌานอยู่เธอมีใจอันบริสุทธิ์ผุดผ่องนั่งแผ่ไปทั่วกายนี้ไม่มีส่วนไหนของร่างกายที่ใจอันบริสุทธิ์ผุดผ่องจะไม่ถูกต้องบุรุษนั่งใช้ผ้าขาวคลุมตัวตลอดศีรษะไม่มีส่วนไหนของร่างกายที่ผ้าขาวจะไม่ปกคลุมแม้ฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกันมีใจอันบริสุทธิ์ผุดผ่องนั่งแผ่ไปทั่วกายนี้ไม่มีส่วนไหนของร่างกายที่ใจอันบริสุทธิ์ผุดผ่องจะไม่ถูกต้องเพราะปฏิบัติตามข้อปฏิบัติที่เราบอกแล้วเจริญฌานสี่ประการนั้นแลสาวกของเราเป็นอันมากจึงได้บรรลุที่สุดแห่งอภิญญาและอภิญญาบารมีอยู่วิชา8ประการ 1. วิปัสสนาญาณอีกประการหนึ่งเราได้บอกข้อปฏิบัติแก่สาวกทั้งหลายสาวกทั้งหลายของเราผู้ปฏิบัติตามรู้ชัดอย่างนี้ว่ากายของเรานี้คุมกันเป็นรูปร่างประกอบขึ้นจากมหาภูตรูปสี่เกิดจากมารดาบิดาเจริญวัยเพราะข้าวสุกและขนมกุมมาศไม่เที่ยงแท้ต้องอบต้องนวดเฟ้นมีอันแตกกระจัดกระจายไปเป็นธรรมดาวิญญาณของเราอาศัยและเนื่องอยู่ในกายนี้แก้วไพฑูรย์อันงดงามตามธรรมชาติมี8เหลี่ยมที่เจรไนดีแล้วสุขใสเป็นประกายได้สัดส่วนมีด้ายสีเขียวสีเหลืองสีแดงสีขาวหรือสีนวลร้อยอยู่ข้างในคนตาถึงหยิบแก้วไพฑูรย์นั้นวางไว้ในมือแล้วพิจารณารู้ว่าแก้วไพฑูรย์อันงดงามตามธรรมชาติมี8เหลี่ยม
ที่เจรไนดีแล้วสุขใสเป็นประกายได้สัดส่วนมีได้สีเขียวสีเหลืองสีแดงสีขาวหรือสีนวลร้อยอยู่ข้างในได้บอกข้อปฏิบัติแก่สาวกทั้งหลายแม้ฉันใดเราก็ฉันนั้นเหมือนกันได้บอกข้อปฏิบัติแก่สาวกทั้งหลายสาวกทั้งหลายของเราผู้ปฏิบัติตามย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่ากายของเรานี้คุมกันเป็นรูปร่างประกอบขึ้นจากมหาภูตรูปสี่เกิดจากมารดาบิดาเจริญวัยเพราะเข้าสุกและขนมกุมมาศไม่เที่ยงแท้ต้องอบต้องนวดเฟ้นมีอันแตกกระจัดกระจายไปเป็นธรรมดาวิญญาณของเราอาศัยและเนื่องอยู่ในกายนี้เพราะปฏิบัติตามข้อปฏิบัติที่เราบอกแล้วรู้ชัดอย่างนี้นั่นแลสาวกของเราเป็นอันมากจึงได้บรรลุที่สุดแห่งอภิญญาและอภิญญาบารมีอยู่2. มโนมยิทธิญาณอีกประการหนึ่งเราได้บอกข้อปฏิบัติแก่สาวกทั้งหลายสาวกทั้งหลายของเราผู้ปฏิบัติตามเนรมิตกายอื่นจากกายนี้มีรูปที่เกิดแต่ใจมีอวัยวะครบถ้วนมีอินทรีย์ไม่บกพร่องเปรียบเหมือนคนชักไส้ออกจากหญ้าปล้องเขาเห็นอย่างนี้ว่านี้คือหญ้าปล้องนี้คือไส้หญ้าปล้องเป็นอย่างหนึ่งไส้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งแต่ไส้ถูกชักออกจากหญ้าปล้องนั่นเองคนชักดาบออกจากฝักเขาเห็นอย่างนี้ว่านี้คือดาบนี้คือฝักดาบเป็นอย่างหนึ่งฝักก็เป็นอีกอย่างหนึ่งแต่ดาบถูกชักออกมาจากฝักนั่นเองหรือคนดึงงูออกจากคราบเขาเห็นอย่างนี้ว่านี้คืองูนี้คือคราบงูเป็นอย่างหนึ่งคราบก็เป็นอีกอย่างหนึ่งแต่งูถูกดึงออกจากคราบนั่นเองแม้ฉันใดเราก็ฉันนั้นเหมือนกันได้บอกข้อปฏิบัติแก่สาวกทั้งหลายสาวกทั้งหลายของเราผู้ปฏิบัติตามข้อปฏิบัติที่เราบอกแล้วย่อมเนรมิตกายอื่นจากกายนี้ได้มีรูปที่เกิดแต่ใจมีอวัยวะครบถ้วนมีอินทรีย์ไม่บกพร่องเพราะปฏิบัติตามข้อปฏิบัติที่เราบอกแล้วเนรมิตกายนั้นแลสาวกทั้งหลายของเราเป็นอันมากจึงบรรลุที่สุดแห่งอภิญญาและอภิญญาบารมีอยู่3. อิทธิวิทยานอีกประการหนึ่งเราได้บอกข้อปฏิบัติแก่สาวกทั้งหลายสาวกทั้งหลายของเราผู้ปฏิบัติตามแสดงฤทธิ์ได้หลายอย่างคือคนเดียวแสดงเป็นหลายคนก็ได้หลายคนแสดงเป็นคนเดียวก็ได้แสดงให้ปรากฏหรือให้หายไปก็ได้ทะลุฝากำแพงและภูเขาไปได้ไม่ติดขัดเหมือนไปในที่ว่างก็ได้ผุดขึ้นหรือดำลงในแผ่นดินเหมือนไปในน้ำก็ได้เดินบนน้ำโดยที่น้ำไม่แยกเหมือนเดินบนแผ่นดินก็ได้นั่งขัดสมาธิเหาะไปในอากาศเหมือนนกบินไปก็ได้ใช้ฝ่ามือลูบคลำดวงจันทร์ดวงอาทิตย์อันมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากก็ได้ใช้อำนาจทางกายไปจนถึงพรหมโลกก็ได้เปรียบเหมือนช่างหม้อหรือลูกมือช่างหม้อผู้ชำนาญเมื่อนวดดินเหนียวดีแล้วพึงทำภาชนะที่ต้องการให้สำเร็จได้ช่างงาหรือลูกมือช่างงาผู้ชำนาญเมื่อแต่งงาดีแล้วพึงทำเครื่องงาชนิดที่ต้องการให้สำเร็จได้ช่างทองหรือลูกมือช่างทองผู้ชำนาญเมื่อหลอมทองดีแล้วพึงทำทองรูปพรรณชนิดที่ต้องการให้สำเร็จได้แม้ฉันใดเราก็ฉันนั้นเหมือนกันได้บอกข้อปฏิบัติแก่สาวกทั้งหลายสาวกทั้งหลายของเราผู้ปฏิบัติตามข้อปฏิบัติที่เราบอกแล้วย่อมแสดงฤทธิ์ได้หลายอย่างคือคนเดียวแสดงเป็นหลายคนก็ได้หลายคนแสดงเป็นคนเดียวก็ได้แสดงให้ปรากฏหรือให้หายไปก็ได้ทะลุฝากำแพงและภูเขาไปได้ไม่ติดขัดเหมือนไปในที่ว่างก็ได้ผุดขึ้นหรือดำลงในแผ่นดินเหมือนไปในน้ำก็ได้เดินบนน้ำโดยที่น้ำไม่แยกเหมือนเดินบนแผ่นดินก็ได้นั่งขัดสมาธิเหาะไปในอากาศเหมือนนกบินไปก็ได้
ใช้ฝ่ามือลูบคลำดวงจันทร์ดวงอาทิตย์อันมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากก็ได้ใช้อำนาจทางกายไปจนถึงพรหมโลกก็ได้เพราะปฏิบัติตามข้อปฏิบัติที่เราบอกแล้วแสดงฤทธิ์นั้นแลสาวกของเราเป็นอันมากจึงบรรลุที่สุดแห่งอภิญญาและอภิญญาบารมีอยู่